ใครชอบกินตับบ้างคะเร่เข้ามาเลยมีอยู่หนึ่งเมนูที่ตับนุ่มละมุนลิ้นแล้วก็ง่ายแสนง่ายวันนี้ครัวชั้นสูงจะมาสอนทำตับหมูทอดกระเทียมค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchen ตับเนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีก็เพราะว่าได้กินตับที่ทำสุกในอุณหภูมิที่ไม่ถูกต้องอาจจะแข็งเกินไปหรือทิ้งไว้จนเย็นเกินไปนั่นอาจจะทำให้ตับเหม็นคาวนั่นคือประสบการณ์แรกที่ไม่ดีของเด็กทุกคนที่โดนบังคับให้กินตับนะคะจริงๆแล้วนะคะสำหรับในแง่แม่ครัวเนี่ยป้าป้อมบอกได้เลยว่าการทำตับให้สุกพอดีไม่ใช่เรื่องง่ายแต่วันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆด้วยกันนะคะแล้วลองไปทำดูหรือฝึกดูจนกว่าจะชำนาญเชื่อว่าต้องมีสักวันหนึ่งแหละเราทำตับออกมาได้ถูกใจเราและถูกใจทุกคนค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้ป้าป้อมจะใช้ตับหมูมาดูกันค่ะเห็นไหมคะว่าสิ่งที่เราอยากจะเลี่ยงคือสิ่งนี้ค่ะคือส่วนที่เป็นเหมือนกับพังผืดของตับดูให้ดีนะคะว่าตรงไหนคือพังผืดคือเอ็นไม่เอาค่ะแล้วเราจะทำตับให้เป็นทุกชิ้นเหมือนประหนึ่งเป็นก้อนนี่ค่ะป้าป้อมต้องการตับเนื้อชิ้นหนาประมาณนี้พอๆกันทุกชิ้นนะคะมันจะทำให้ตับฉ่ำขึ้นค่ะมีการเก็บกักความชุ่มชื้นในเนื้อตับไว้ได้ค่ะเทคนิคของป้าป้อมนะคะเพื่อลดความคาวและทำให้ตับนุ่มป้าป้อมเอาตับไปแช่นมก่อนแบบนี้ค่ะเราเอาตับแช่นมไว้สักประมาณ10 นาทีนะคะเพื่อให้เขาล้างกลิ่นคาวออกแล้วก็เก็บให้ตับเนี่ยนุ่มขึ้นอีกค่ะระหว่างที่รอนี้เราทำอะไรคะเราก็มาสับกระเทียมกันสิคะป้าป้อมเนี่ยมีของเล่นอีกแล้วของเล่นเดิมของป้าป้อมนี่แหละป้าป้อมใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะแล้วก็นี่เห็นไหมคะกดไม่กี่ทีเราก็ได้กระเทียมสับหยาบแบบนี้แล้วค่ะเมนูนี้นะคะเป็นเหมือนเมนูผัดเมนูทอดอย่างหนึ่งซึ่งเด็กๆน่าจะกินง่ายอาจจะเป็นเมนูที่พ่อแม่เนี่ยนำไปหัดให้ลูกได้กินตับตอนเด็กๆเนี่ยตับเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับการเจริญเติบโตและบำรุงเลือดนะคะก็ลองทำกันดูเพราะว่าป้าป้อมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยเนี่ยเห็นไหมคะการล้างตับด้วยนมหรือหมักตับในนมเนี่ยนะคะป้าป้อมว่าเอาไปทำได้ในหลายๆเมนูที่มีตับเป็นวัตถุดิบได้เลยนะคะมันจะช่วยได้เยอะเลยให้นุ่มแล้วก็ล้างกลิ่นคาวจะเห็นว่าในสีของนมที่เราแช่ลงไปเนี่ยเขาจะเริ่มคายเลือดออกมาแล้วค่ะตัวที่ทำให้คาวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นในปลาในหมูในเนื้อส่วนใหญ่จะมาจากเลือดค่ะตอนนี้นะคะเราเอาตับแช่น้ำนมมา10 นาทีได้แล้วเรากำลังจะเอามาปรุงรสก่อนจะทอดค่ะตับหมูที่ป้าป้อมหั่นได้วันนี้นะคะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ600 กรัมค่ะตอนนี้จะเห็นว่าป้าป้อมพยายามจะเสด็จน้ำนมออกให้หมดนะคะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะเริ่มปรุงรสแล้วค่ะอย่างแรกก็คือกระเทียมที่เราสับไว้นะคะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะกระเทียมสับหยาบนะคะถ้าใครชอบกินน้อยกว่านี้ก็ลดลงได้ค่ะนอกจากกระเทียมนะคะเราจะใส่พริกไทยป้าป้อมเนี่ยขอใส่ทั้ง2พริกไทยเลยคือพริกไทยดำและพริกไทยขาวค่ะเพราะว่ากลิ่นรสเขาเข้มข้นและต่างกันบ้างป้าป้อมใส่พริกไทยขาวลงไปประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็ใส่พริกไทยดำลงไปอีกประมาณ
ครึ่งช้อนชาค่ะถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็ได้แต่ป้าป้อมเกรงว่าถ้าเป็นเมนูที่เราให้เด็กมันจะเผ็ดเกินไปค่ะเครื่องปรุงรสแรกที่ป้าป้อมจะใส่นะคะก็คือซอสหอยนางรมค่ะป้าป้อมใส่ไปที่1ช้อนโต๊ะนะคะที่ไม่ใช้มากกว่านี้เพราะว่าในซอสหอยนางรมบางตัวเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่แล้วจะทำให้ไม่เร็วนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าใส่มากต่อไปเราจะใช้ซอสถั่วเหลืองปรุงรสนะคะแบบฝาเขียวค่ะซอสถั่วเหลืองปรุงรสฝาส้มค่ะนี่ค่ะตับทอดกระเทียมของเราแค่นี้เองในการปรุงรสนะคะเราใช้เวลาหมักพอๆกับรอน้ำมันร้อนค่ะการทำตับทอดนะคะไม่เชิงว่าเป็นการทอดแบบดีฟฟรายจะเป็นการทอดแบบกึ่งผัดมากกว่าการทอดดีฟฟรายคือการทอดแบบน้ำมันท่วมที่หวังจะให้ผิวนอกกรอบใช้น้ำมันเยอะนะคะแต่การทอดแบบนี้คือการทอดที่ไฟค่อนข้างแรงและใช้การผัดค่ะป้าป้อมใช้น้ำมันพืชที่เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะหรือบางคนนะคะขั้นจะใช้น้ำมันหมูก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะคนที่ไม่กลัวไขมันสูงนะคะสามารถเอาน้ำมันที่ทอดตับเนี่ยไปคลุกข้าวร้อนๆได้อีกทีหนึ่งค่ะแค่คิดก็อร่อยแล้วนะคะแต่ก็อร่อยปากก็ระวังสุขภาพด้วยนะคะนอกจากการแช่นมแล้วนะคะเรายังใช้เทคนิคการใช้ไฟและการทอดนั่นคือไฟที่แรงพอโดยที่ให้ความร้อนเนี่ยหุ้มตัวตับรอบนอกไว้ก่อนพอสุกด้วยไฟแรงแล้วข้างในเขาจะฉ่ำอยู่ค่ะแต่เราก็ต้องแตะดูนะไม่ใช่ดิบเกินไปเพราะตับหมูดิบกินไม่ได้และตับหมูที่แข็งไปก็กินไม่อร่อยค่ะเมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะป้าป้อมจะเอาตับทั้งหมดลงไปทอดหรือลงไปผัดในน้ำมันที่ค่อนข้างเยอะค่ะเมื่อกระจายตับให้โดนความร้อนแล้วเวลาที่ทอดเนี่ยนะคะนอกจากคนไปคนมาแล้วเราต้องกลับให้แต่ละด้านเนี่ยมีความเกรียมที่ตัวของมันเองตอนนี้ถึงตอนสำคัญแล้วค่ะการที่เราหั่นตับชิ้นเนี่ยไม่ค่อยจะเท่ากันเนื่องจากเราหั่นตามธรรมชาติของตับนะคะคราวนี้ต้องเริ่มเช็คดูแล้วว่าตัวไหนต้องเอาขึ้นก่อนการทำตับหมูเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่าดิบก็ไม่ได้สุกเกินไปก็แข็งอันนี้ต้องเรียกว่าต้องชั่งสังเกตและใช้ความชำนาญพอสมควรทีเดียวค่ะเมนูที่ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายค่ะเรามาจัดลงจานกันเลยนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าตับนุ่มของเราจะเป็นอย่างไรนะคะนุ่มนวลอมชมพูที่แตะความสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นชมพูแบบไม่มีเลือดนั่นแปลว่าสุกแล้วนะคะเรากินคู่กับกระเทียมพริกไทยที่เป็นซอสเต็มปากเต็มคำนุ่มนวลและไม่มีคาวเลยค่ะหวังว่าเมนูนี้นะคะจะถูกใจคนที่ชอบกินตับและจะถูกใจคนที่เริ่มหัดกินตับด้วยค่ะรับรองว่าทุกคนต้องชอบกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะรับรองเด็ดอย่าบอกใครเลยเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ